Hello， 大家 ，Ticket to Heaven 通往天堂的门票第3集。在上一集过后，经过了挣扎的一夜，在板的诱惑之下，贪婪堕落了。接下来就让我们继续来看看情窦初开的少年该如何面对自己内心的挣扎。感觉自己离教会好远，离信仰好远哈。สรุปปิดปีใหม่อ่ะจะไปบ้านกูไหมกูจะได้เขียนจดหมายไปบอกแม่ให้เขาขออนุญาตคุณพ่อให้เดี๋ยวกูบอกอีกทีได้ปะ那个公仔他才觉得自己好像跟谭拉渐行渐远了。本来是挺好的朋友，结果现在连邀他到自己家玩，他都要犹豫。ลูกไม่ได้แก้บาปมาเป็นเวลา10 นาทีแล้วส่วนข้าพเจ้าก็ไม่ได้แก้บาปมานานเราก็ควรจะแก้บ้างนะแต่กูพระเจ้าไม่ฟังหรอกแต่คนอย่างมึงอะมีบาปอะไรให้แก้วะ把这个内心里没有信仰的，反倒一身轻哦，倒是他内心里充满了纠结。爸现在够了解他了，知道他内心有心事。พวกเราทุกคนเคยหลงทางเพราะเราคิดว่าสิ่งนั้นคือความรัก教会的一切活动还是如常进行。但是谭拉的内心已经改变了，现在的他是一边犹豫是要回去那个安分守己的状态，还是开始探寻自我了。ความรักทุกแบบพาเราเข้าใกล้พระองค์หรือไม่ถ้ามีบางความรู้สึกที่ทำให้เรารู้สึกไม่ดีมันเป็นความผิดไหมครับคุณพ่อบางครั้งมันก็ไม่ผิดหรอกแต่มันทำให้เรากลัวเวลาเรากลัวเราหนีหรือว่าเราอยู่กับมันล่ะถ้าผมยังไม่รู้ครับ ถ้าไม่รู้ก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะพระองค์อะไม่ได้รีบที่จะเอาคำตอบจากเรานะแต่การต่อสู้กับความรู้สึกต่างหากคือการพิสูจน์ความซื่อสัตย์ต่อพระเจ้าแม้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอย่าหนีพระเจ้าพระเจ้าเข้าใจเราเสมอ神父这个布道主题是专门为谭拉设计的吧แทนเป็นไรเนี่ยใจลอยมากเลยผมเล่นกับกูถ้ามึงชนะกูไม่โกรธเลยมันแน่把要跟你做个了断了啦！这些日子以来，看你这么烦恼，他应该也一直牵挂着你。不是แล้วอ่ะมึงไม่ต้องบอกแล้วดิ果然是不守规矩的班。你看看，你跟他一起打，然后一起玩，是不是比较开心？进球的时候要看向自己心爱的男孩，有没有看见我的英姿？วันนี้ผู้ปกครองเขาใจดีสปอนเซอร์ให้พวกเราทุกคนเลยมากินทีเลย现在直接明确的说这是 sponsor 哦。哎呦，哎呦！ไปอาบน้ำเตรียมตัวกินข้าวมาบอลมาพี่คงเฮ้ยคงงั้นเดี๋ยวพวกมึงไปกันก่อนเลยเดี๋ยวกูตามไปโอเคสั่งรอกิน你亲爱的小男孩，帮你准备了一个。
ทำไมนะรัฐ คนเล่นบอลมาต้องมีเหลือเหงื่อก็เหม็นนี่ทำไมอ่ะ โอ้โห มาเสื้อให้ยกอะไรวะโคตรหนักเลย วางไว้ไหนวะ ตรงนี้มาสเตอร์ขอแรกหน่อย ครับ เดี๋ยวนี่ยกไปเด็กเลยที่เหลือใครจัดของจัดที่เรียบร้อยแล้วก็นั่งแบ่งตามพาร์ทได้เลยครับพาร์ทไหนนั่งเลย 他们两个现在都要捉弄一下彼此哦。 บาสออกมาเทสเสียงกับมาสเตอร์หน่อยอันนี้มา最好是啦，上次那首音域那么高，你都唱的那么顺。 โอเคเทรนเนอร์แหละ เอาของพี่ปองไปได้ เอ้ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาเอง ไม่ต้องห่วงนะ 哦， เฮ้ย ขอโทษ 两个人都没在看，这不是把单方面的问题。 โอ้พาเชอรี่ไปห้องน้ำก่อนปะ 没事啦，干嘛这样一脸担忧？ ไม้มา 你跟去也帮不上什么忙嘛，女生要换衣服 แทนมึงดูดิ 啊。原来 โอ้โห นี่คู่แสดงงานคริสต์มาสแล้วเนี่ย โจเซฟกับพระแม่มารี 哦， อะไรของแกอ่ะ ผมได้เล่นเป็นโจเซฟทุกปีเลยอ่ะ ปีนี้ให้บาสมาเล่นบ้างนะครับ 哦， ว่าไงบาสสนใจไหม อีกสัก2 เพลง Joy to the World ค่ะ 这段是什么意思啊？就只是一个小意外，感觉也没有什么大事，怎么感觉好像大家都面色凝重？ อันนี้ให้เราซักคืนปะ เอ้ยไม่เป็นไรแล้วเดี๋ยวเสื้อตัวนี้ เราเอาฝากมาเซอร์วิสให้เอาฝากกลับให้เชอรี่แล้วกันนะ โอเค อย่าเพิ่งรีบกลับนะเมื่อกี้เรายังไม่ได้กินขนมเลยไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวพาไปตลาด 两个人现在一直在找机会约会哈。 เดี๋ยวมึงไปก่อนเลยนะกูเข้าห้องน้ำก่อน โอเค 原来吗？又要干违反校规的事了。 อ้าวแพนรัก 居然还是熟人。 ออกมาทำอะไรเนี่ย ผมพอดีโดนนั้นหมดอะครับ มาสเตอร์ก็เลยให้มาสั่งเพิ่มให้ไปเลี้ยงชมรมประสานเสียงครับ 他还干坏事干得不熟练哈，说谎说的有点拙劣 อั。นนี้เขาจองไว้แล้วจ้าเดี๋ยวป้าต้องเอาไปส่งงานแต่งพรุ่งนี้แต่เช้า ต้องรอจัดลงกล่องก่อนนะ ถึงจะรู้ว่าเหลือไหม งั้นไม่เป็นไรครับผม เดี๋ยวผมช่วยจัดก็ได้ครับ 他们不能在外面待那么久啊。 เออ เอามาให้เพิ่มละจ้ะ อันนี้ไม่ต้องใช้นะ ขอบคุณมากเลย ว่าแอบกินแล้วป้าจะรู้ว่า 同样是脸上有脏东西，帮他剥掉，我就觉得 P.O.F 导演的镜头拍得更自然，不知道为什么。 อันนี้เหลือชิ้นเดียวจริง 哦 ๆ แล้วก็อันนี้เอาไปแบ่งกันกิน ครับขอบคุณมากนะครับ 赶快偷溜回去了啦。 นี่ 哦，哎呀， เหนื่อยด้วยกันก็ต้องกินด้วยกัน 从上一集不敢翻墙，到现在一起分享食物了。坦lạc真的要一步一步堕落了。你看着他什么意思？ อะไร 你不要冲动哦。 มีอะไร กูแค่ไม่เห็นมึงยิ้มมานานแล้ว 啊，我猜吧，应该心里面还是有一点坏坏的想法，只是想一想，还是觉得算了，压抑住自己的冲动吧。 กูนึกว่ามึงโกรธอะไรกูเปล่า ไม่อะไรหรอก ถ้ากูทำอะไรให้มึงไม่พอใจอ่ะกูขอโทษเว้ย 你没有让他不开心，你让他好快乐，可是让他好迷茫。 มากเลย ทางบ้านแมกดาลีนอ่ะกูว่ามีแต่มึงไงที่กูคุยได้ทุกเรื่อง 他很需要交心的朋友啊。 โอ้เหมือนกัน 哎呀，其实坦lạc在他来到之前也是很孤独哦。
ต่อไปเนี้ยถ้ามีอะไรพูดตรงๆด้วย นี่คือกายของเราที่จะมอบเพื่อท่าน มึงแน่โดนพระเจ้าลงโทษแน่ คนหนึ่งกูไม่ได้ไปสวรรค์อยู่แล้ว โอ้ ฝึกไว้เผื่อวันหนึ่งกูได้ไปทำมิสซาเอาบ้าง ไม่ได้เลยว่ะกูนึกภาพมึงแบบนั้นไม่ได้เลยว่ะ你确实不像神父，你比较像我男朋友。 ฝ่ายกูบอกว่า มึงได้เบอร์เพจน้องเชอรี่มาแล้วเหรอ เหตุที่มั่ว 哦， เชอรี่อ่ะเขายังไม่มีแฟนนะเว้ย มั่ว2 เด้งแล้วเขามีแฟนแล้ว 嗯，并不是刻意冷落公德吼，而是这个公德在把出现之后，让坦拉越来越清楚，他跟他们不是朋友，不是一路人。 บาส 啊， บาสโคตรจ้าบเลยว่ะ 只是来换衣服的吧？ อ๋อแทนไม่ไปหาเพื่อนมึงเหรอ อ๋อเขาไม่ได้มาหากูนี่ 对了，你不要想太多哎，你们上次约好了，有什么心事要说出来。这次板很快就意识到他又有事了。 แต่รักจำได้กูหน่อยดิจำได้หน่อย อันตรายเนี่ย 自己承认你到底又在有什么心事。 เหรอ เดียวเอง 坦然这次应该也很快意识到了，本来是意识到自己有心事，故意来这一招弄他，捉弄他。 มึงว่าไอ้บาสชอบเชอรี่ปะ กูจะไปรู้ได้ไง แต่ผมว่านะ พี่บาสอ่ะ ไม่รู้ว่าชอบหรือเปล่า แต่พี่เชอรี่อ่ะ ชอบพี่บาสแน่เลย ถ้าเขาไม่มีใจอ่ะเขาจะมาหาถึงโรงเรียนปะไอ้บาสมันแพรวๆจะตาย ผมว่านะยังไงเชอรี่ก็ชอบพี่บาสแน่นอนละ ไม่บาส ดูสายตาก็รู้ 把在这边介意的也不是他们八卦自己，而是他们这样子让泰拉很为难、很孤单。 เร็ว กูจะรีบทำงานบ้าน เร็วๆมันเย็นแล้วเนี่ยยุงเยอะกัดกู 果然很多飞虫哦，我怀疑这是演员的真心话。 ไหนยุง อุ๊ย ไหนยุง ไอ้บ้านเลอะ นี่ยุงเยอะนะเนี่ยแถวเนี้ย บ้านไอ้บ้าน ไหนอะช่วยกันยุงอยู่นี่ไง 现在又习惯了，这个人会在晚上来找他。 มีเรื่องจะคุยด้วย เรื่องเชอรี่อะ 泰拉知道自己该面对了。 เชอรี่เข้ามาชวนกูเล่นละครคิดมากอะถ้ามึงไม่อยากให้กูเล่นอะกูไม่เล่น 啊， กูอยากให้มึงสบายใจ 嗯， ว่าไง 坦拉这样子一句话就被哄好了。 ว่าไง เล่นไม่เถอะคริสต์มาสมันมีปีละครั้งอะ ไหนบอกมีอะไรพูดตรงๆเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ทำตัวปกติได้แล้ว 坦拉真的很开心，有人这么在意自己的感受。 ไม่ต้องคิดมากนะรู้เปล่า 哎呦，挑逗完就离开了，哎呀。 แข่งบอลเหนื่อยไว้ พี่เป็นกำลังใจให้น้องริวนะ พี่ชอบน้องริวร้องเพลงฤดูที่แตกต่าง 你看，坦来听别人八卦而不介意，唯独对板这么的上心。 แหมไหนพี่คงจัดการคนเท่หน่อยดิ พี่คงย้ายเอาโอนทำอะไรกันเนี่ยฮะ ไม่มีอะไรพี่ น้องมันเล่นกันเฉยๆครับ ไปมีอะไรไปทำก็ไปทำเร็ว รอด้วยดิ ไม่ช้าจังอะแล้วนี่เอาจักรยานใครมาเนี่ย รีบขึ้นมาเร็ว 脚踏车不知道哪里来了，但坦来就坐上去了。 ช่วยดันหน่อยดิ โอ้ดีอยู่แล้วเดิมไหมเนี่ย
行着车车就要这样驶离教堂了， ไม่รู้ว่าจะเร็วหรือจะช้ากว่าเดิมไหมเนี่ย 最后还让塔拉载你哦。 เสื้อผ้าข้างบนเอา แล้วยืนชิดกันหน่อย ลองยืนเทียบ โอเค ได้อ่ะ 哎呀 แกะเลยอันนี้มีผ้าผูกเอวด้วย โอเคค่ะ 看着这个还是有点触动哦，板好像真的跟这女生蛮有 CP 感的。哎，是啊，人家也不一定喜欢自己呢。 ไม่เข้าไปอ่ะ อ๋อ พอดีผมไม่อยากกวนพวกเขาอะครับ 他说的打扰不仅仅是打扰他们进行活动，更是指会不会打扰到板跟那个女生培养感情哈。 งั้นวันนี้ผมขอลาได้ไหมครับว่าผมปวดหัวครับแล้วก็ไม่ค่อยสบายโอเคครับ 这老师跟他这么熟，应该也看得出他有一些心事。 เหมือนมันต้องเอากิฟต์มาติดมา 哎呀，结果你站在那边，还是让板注意到了。哦，你不拿伞进去吗？你把伞留给他，自己冲回来啊！哇，这个光线现在站在光明与黑暗的交界，他的脸一半阴的，一半阳的。究竟少年要选择哪一条路呢？他是要继续朝着天堂的路往前走，还是真的要被怪兽吞没了？哇！ 多泼几盆水，让自己清醒清醒。在你抉择的时候，再次前来动摇你。 ไม่สบายเหรอเป็นไข้ปะเนี่ยหัวร้อนปะนุ่มๆไปเลย 哦，他真的发烧啦、淋了那场雨，再加上情绪有一点脆弱，就真的生病了。 นี่มันขันแบบเอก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  什么啦？ มึงยิ้มอย่างงี้ไม่ได้ป่วยจริงวะเนี่ยฮะดูดิ 哎呦，你不要靠他那么近，两个人没穿衣服。 มันไม่ค่อยร้อนนะ 哦，坦达快受不了了啦！你不要再闹他了。Oh my god! Oh my god! 要擦枪走火了啦！ 哇，停电了，他们反而要在黑暗中把想做的事完成吗？唉，最终一番挣扎还是分开了。哇，心跳好快啊！ 趁没人了才偷偷回去，结果反而又遇到他。哎呀， รักมึงหนีตัวเองอยู่นี่ไง 哎呀，是啊，爸怎么可能不知道嘛？ ไทยรัก 还是很用力的把那扇柜门给关回去哈。 มึงเจ็บปะวะ 这个构图，面对前方是信仰的道路，风雨交加， ไม่มีอะไรจะคุย 而后方那扇门打开，看似是囚笼，实际上有他的爱人。 หรือมึงแค่ไม่กล้าพูด 又来了，你看这个脸上一半的光线， ไม่รู้เลยอ่ะกูไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน มึงรู้ มึงแค่ไม่กล้าที่จะยอมรับมันใช่ไหม 哇塞！可
可是吧，你可能也要同理一下，不是每一个人对这样的事情都像你这么坦然，毕竟又是在那个年代。กูไม่ใช่ลูกหลานพระเจ้า 用这样子的方式在出柜的、啊。 และรักกูชอบมึง 真的逼着他来，不得不面对了。你会选择打开这扇门吗？会。本来板是他内心里的秘密，现在他把它释放出来，不让板再留在那个囚笼里了。哎呀！为什么要停下来？ มึงโกรธกูเนี่ยกูก็ไม่ใช่ลูกหลานพระเจ้าเหมือนกัน 啊，是，现在的他坦然面对自己了，坦然的承认自己的感情，主动的问了自己喜欢的人。哇，并不是坦然面对自己之后，前方就风平浪静了。 甚至可以说，真正的风雨才正要开始而已。第3集看完了，我好喜欢这一集哦！果然这一集就是在描写探lạc一路以来的挣扎，一路以来的抉择呀。这段时间以来，他明明对板有吃醋的感觉，会因为他而牵动自己的情绪。 但是每一次当他对板摆臭脸，当他对板态度没那么好的时候，这个温柔的板还是一遍一遍的把他给哄好，这让本就在为难的他心目中的那个信仰与感情的天平越来越倾向感情这边，越来越倾向板啊。虽然从小到大的信仰让他觉得说现在忏悔还来得及，他还可以回到天主身边。虽然 Cherry 的出现让他觉得也许板真的不应该在我身边，但是现实一遍一遍推着他做出抉择，一遍一遍推着他坦然地面对自己的内心情感，最后也让他终于释放了。谢谢板没有放弃呀！哎呀，这么好的一个少年，真的是哪里找呢？但是两个人毕竟都还在教会里生活，他们两个的感情终究还是在那个信仰里见不得光的，所以呀，接下来的路只会更坎坷。做自己的代价，可能真的就是要放弃安稳吧。但是也只有探lạc他放手了过去执着的事情，才能够迎来新生，才能长出真正幸福快乐的自己。所以接下来就看看这2位少年该如何携手合作，面对接下来的困难与挑战。下次见，拜拜。